สัญญาณเตือนแล้วเด้อน้ำกำลังท่วมนักหลายสัญญาณเตือนขีดอันตรายแล้วเกียมโตเกียมใจพายุหมุนเขตฮอนหมู่ล้านหัวที่7ได้เขียนทีมาหอดสปปลาวแล้วเตือนภัยฝนตกหนักลมแห้งน้ำท่วมแน่นอนเซิงกรมอุตุนิยมหรืออุทกศาสตร์ได้แจ้งเตือนพายุหมุนเขตฮอนหมู่ล้านหัวที่7ได้เขียนทีขึ้นฝั่งทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามและจะสืบต่อผ่านแขวงภาคเหนือและภาคกลางของประเทศลาวพร้อมเดียวกันนั้นลมมรสุมตะเวนตกเฉียงใต้ยังมีกำลังแห้งพัดปกคลุมซึ่งจะเฮ็ดให้มีฝนตกห้องฟ้าเหลื่อมในระดับคอยหาปานกลางอยู่ทั่วไปและจะมีฝนตกหนักหาตกหนักหลายพร้อมมีลมพัดแห้งอยู่บางท้องถิ่นในแต่ละภาค